สวัสดีค่ะวันนี้นะคะวิกจะมาสอนบทสนทนาที่เพื่อนๆจำเป็นจะต้องพกติดตัวติดกระเป๋าไปด้วยโดยเฉพาะคนที่จองตั๋วหรือว่ามีแพลนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศในวันหยุดสงกรานต์นี้นะคะงั้นไปเริ่มกันเลยคำแรกนะสมมุติว่าเรากำลังแบบถ่ายรูปอยู่กับครอบครัวแล้วแบบมันไม่มีคนถ่ายรูปให้เลยเราก็อยากจะแบบเหมือนไปยืมมือคนข้างๆแถวๆนั้นมาแบบมาช่วยถ่ายรูปให้เราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเราก็จะต้องพูดว่า Can you take a picture for me Can you take a picture for me ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยได้ไหมคะครับแล้วถ้าสมมุติเขาถ่ายให้เสร็จแล้วใช่ปะเราควรต้องพูดว่าไงคะขอบคุณ thank you thank you หรือว่า thank you so much thank you so much ขอบคุณมากนะหรือ thanks for your help thanks for your help ขอบคุณมากนะที่ช่วยถ่ายรูปให้แล้วก็อย่าลืมพูดว่า have a nice day have a good day หรือ have a good one ได้หมดเลยก็คือเหมือนเป็นการอวยพรว่าแบบขอให้เป็นวันดีของเธอนะอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นธรรมเนียมของฝรั่งเลยที่แบบเวลาแบบใครช่วยอะไรหรือว่าเวลาเรากำลังจะแยกทางกันเราก็ควรจะพูดเหมือนอวยพรให้เขาแบบขอให้เป็นวันดีๆของเธอนะเวลาเราเนี่ยไปต่างประเทศยังไงเราก็ต้องไปช้อปปิ้งอยู่แล้วใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีคนมาถามคนในร้านถามว่า May I help you May I help you เราน่าจะเคยได้ยินคำนี้กันอยู่แล้วแบบคุณจะให้ฉันช่วยอะไรไหมคะถ้าเกิดว่าเรากำลังหาอะไรอยู่สักอย่างเราหาไม่เจอกำลังมองหาอะไรอยู่สักอย่างในร้านเราจะพูดว่า Yes I'm looking for shirt Yes I'm looking for sweater Yes I'm looking for chocolate Yes I'm looking for milk หรือว่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะสมมุติว่าเราแบบพูดแบบนี้ไปเลยก็ได้ว่าฉันต้องการที่จะซื้อสิ่งนั้น I would like to buy แล้วก็สิ่งนั้น I would like to buy milk I would like to buy chocolate I would like to buy sweater I would like to buy shirt I would like to buy pants pants ก็คือกางเกงนั่นเองนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่รู้คือเราต้องการหาอะไรสักอย่างแต่เราไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษเขาพูดว่าอะไรเราอาจจะชี้ไปที่ตรงนั้นใช่ป่ะชี้ไปที่สิ่งนั้นที่เราเห็นแล้วแต่เราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร How do you say this in English How do you say this in Englishภาษาอังกฤษเรียกว่ายังไงหรออาจจะแบบไม่รู้ว่าแบบซอสซีอิ๊วขาวเรียกว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าแบบว่าเขาทำหน้าแบบเหมือนงงๆไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูดเพราะว่าสำเนียงเรามันอาจจะไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะหรือว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เป็นแบบเจ้าของภาษาอังกฤษอาจจะเป็นคนเมืองอื่นหรืออะไรเงี้ยคือเส้นภาษาเขาก็ยังไม่ได้เป๊ะมากเขาก็อาจจะฟังเราไม่ค่อยชัดเราอาจจะถามย้ำเขาว่า Do you understand Do you understand คือเข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดไหมอะไรเงี้ยแบบเหมือนให้เขาช่วยหาอะไรแล้วหรือว่าซื้อของอะไรแล้วเราก็อาจจะพูดขอบคุณเขาอีกทีว่า Thanks for your help Thanks for your help แล้วก็อย่าลืมพูดว่า Have a nice day หรือพูดว่าอะไรได้อีก Have a good day Have a good one แล้วต่อไปสมมุติว่าเรากำลังจะไปซื้ออะไรใช่ป่ะเราก็ต้องถามเขาว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่เราอยากรู้ราคาเราจะถามว่า How much does this cost How much does it cost สิ่งนี้ราคาเท่าไหร่หรอคะครับแล้วถ้าเกิดแบบมันดันแพงกว่าสิ่งที่เราแบบราคาที่เราอยากจะซื้อหรือเราต้องการต่อราคา Can you reduce the price Can you reduce the price แล้วนอกจากคำนี้เราจะพูดได้ว่าอะไรบ้าง Can you lower the price Can you lower the price เอาราคาให้มันถูกลงกว่านี้หน่อยได้ไหมหรือ How much can you bring down the price How much can you bring down the price ราคาลงมาอีกได้เท่าไหร่หรืออย่างนี้ก็ได้ What discount can we have What discount can we have ในร้านนี้มีดิสคาวอะไรบ้างที่เราแบบใช้ได้หรือมีดิสคาวอะไรบ้างในร้านนี้หรือเราจะขอเขาไปเลยก็ได้ว่าขอลดราคาหน่อยได้ไหม Can you give me discount Can you give me discount ขอลดราคาเลยแล้วกันอะไรเงี้ยพอถึงขั้นตอนการจ่ายตังค์ใช่ไหมแบบตกลงซื้ออะไรกันเสร็จแล้วเขาก็อาจจะถามเราว่า How would you like to pay How would you like to pay จะจ่ายเป็นแบบไหนดีคะจะเป็น cash หรือว่าจะเป็น credit card ถ้าเป็น cash เนี่ยเราก็อาจจะพูดว่า I would like to pay by cash I would like to pay by cash Here we go Here we go นี่อะไรเงี้ยเวลาเราพูดว่านี่ไงนี่เหมือนยื่นอะไรให้สักสิ่งกับอีกคนนึงเราจะพูดว่า Here you go Here you go แล้วถ้าเกิดเราจะพูดว่าสมมุติว่าเราต้องการที่จะจ่ายเป็น credit card เราก็อาจจะถามเขาว่า Do you take credit card Do you take credit card ที่นี่รับบัตรเครดิตหรือเปล่าคะและถ้าเกิดเขาตอบว่า Yes we do Visa Mastercard American Express แปลว่าเขารับ3สิ่งนี้ก็คือ Visa Mastercard แล้วก็ American Express
เราก็จะเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งสมมุติว่าเราต้องการจะจ่ายเป็นวีซ่าเราก็จะพูดว่า yes I would like to pay by visa หรือ I would like to pay by Mastercard I would like to pay by American Express ต่อไปนะคะร้านอาหารสมมุติว่าร้านอาหารเนี่ยเป็นอะไรที่ยังไงเราก็ต้องเข้าใช่ไหมพอเราเข้าไปเนี่ยเราต้องการจะขอเมนูเราก็ต้องพูดว่าอะไร Can I have a menu please Can I have a menu please หรือ Can I see the menu please Can I see the menu please ขอดูเมนูหน่อยได้ไหมคะครับถ้าเราอยากจะถามว่าวันนี้มีอะไรพิเศษเหรอคะวันนี้มีเมนูอะไรพิเศษบ้างคะ What's today special What's today special แล้วถ้าสมมติว่าเราต้องการจะเน้นย้ำเขาว่าเราไม่อยากได้อาหารที่มันเผ็ดเกินไปหวานเกินไปเปรี้ยวเกินไปหรือว่าเค็มเกินไปเราจะพูดว่าไงเราก็สามารถพูดได้ว่า I don't want it spicy ฉันขอแบบไม่เผ็ดเกินไปนะเอาแบบไม่เผ็ด I don't want it salty ฉันขอไม่เค็มนะ I don't want it sweet ขอไม่หวานนะ I don't want it sour ขอไม่เปรี้ยวนะคะแล้วถ้าถึงเวลาที่เราต้องสั่งอาหารแล้วล่ะเราจะพูดว่ายังไง I would like to order I would like to have แล้วก็ชื่อเมนูก็ได้นะเราจะใช้คำว่า order หรือ have ก็ได้เพราะว่ามันมีความหมายเหมือนกัน I would like to order ชื่อเมนู I would like to have ชื่อเมนู For example I would like to have pesto pasta please อย่างนี้ก็ได้ค่ะแล้วถ้าเราทานเสร็จแล้วล่ะเราทานข้าวเสร็จแล้วเราต้องการจะเช็คบิลเราจะพูดว่า Can I have the bill please Can I have the check please ใช้ได้เหมือนกันเลยทั้งคู่เนาะพอเสร็จแล้วเนี่ยเขาเอาบิลมาให้เราจ่ายตังค์เราก็อาจจะแบบ Here you go Here you go นี่ค่ะนี่เงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะ Thank you Have a nice day ขอบคุณเขาที่แบบให้บริการให้เซอร์วิสเราแบบ Thank you Thanks for your help Have a nice day ต่อไปเป็นการถามเกี่ยวกับ location นะคะว่าที่ไหนอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยสมมติเราต้องการกำลังจะแบบเดินทางไปที่ทะเลไปที่ภูเขาหรือว่าไปที่ร้านอาหารเราจะถามว่า Where is the restaurant ร้านอาหารอยู่ที่ไหนเหรอคะ Where is the mountain ภูเขาตรงนั้นตรงนี้อาจจะใส่ชื่อภูเขาเข้าไปนิดนึงว่ามันอยู่ตรงไหนหรือว่า Where is the beach Where is the beach แล้วก็ใส่ชื่อเข้าไปนิดนึงอาจจะแบบมันจะมีชื่อของเขาทะเลตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราอยากรู้อีกว่ามันไกลไหมจากตรงนี้ How far is it How far is it สมมุติว่าสถานการณ์เนี่ยเรากำลังจะไปขึ้นรถแล้วแบบเราพลาดรถบัสอันนั้นไปแล้วเพราะว่าแบบมันไปแล้วมันออกรถไปแล้วเราอาจจะถามคนแถวนั้นว่ารถบัสรอบหน้าเนี่ยมาอีกทีกี่โมง What time is the next bus coming What time is the next bus coming รถบัสรอบหน้าเนี่ยมาอีกทีกี่โมงหรอถ้าเราอยากจะถามว่าตั๋วขึ้นรถบัสหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะซื้อตั๋วอะไรก็ตามแต่ใช้ได้หมดเราซื้อได้ที่นี่เลยไหมหรือว่าเราซื้อได้ที่ไหนเราจะถามก่อนก็ได้ว่า Where can I buy the ticket Where can I buy the ticket แต่ว่าถ้าเราไปที่เคาน์เตอร์แล้วเราแบบไม่แน่ใจเราอาจจะซื้อได้ตรงนี้เราอาจจะถามเขาว่า Can I buy the ticket here Can I buy the ticket here เราซื้อได้ตรงนี้เลยไหมคะครับเหมือนมีเวลาได้แบบคุยกับหนุ่มหรือคุยกับสาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็อาจจะถามเขาว่าคุณมาจากประเทศอะไรอะ Where are you from Where are you from หรือเขาอาจจะถามคำถามนี้กับเราก็ได้ว่าเรามาจากประเทศอะไรเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องตอบว่าถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวใช่ปะเราก็ต้องพูดว่า I am from Thailand เรามาจากประเทศไทยถ้าเราต้องการจะใส่ชื่อเมืองเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็อาจจะพูดว่า I am from Bangkok Thailand I am from Bangkok Thailand หรือว่าถ้าเกิดเราอยู่กับครอบครัวเราก็จะพูดว่าอะไรเป็น subject ก็คือ we ถูกปะ We are from Thailand We are from Thailand หรือถ้าจะต้องการใส่ชื่อ city ก็เหมือนเมื่อกี้เลย We are from Bangkok Thailand We are from Bangkok Thailand คือถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการที่จะใส่เป็นชื่อเมืองอะไรเงี้ยก็คือ Bangkok ใช่ปะเราก็ควรที่จะวิกแนะนำให้ใส่ชื่อประเทศเข้าไปด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดแค่ We are from Bangkok คือบางคนเขาอาจจะไม่รู้ไงว่า Bangkok อ่ะมันมาจากประเทศอะไรเงี้ยก็ใส่ชื่อประเทศเข้าไปด้วยแล้วกันเนอะสมมติแบบเราเดินอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีฝรั่งหรือคนอะไรก็ไม่รู้แบบพยายามจะพูดภาษาอังกฤษอะไรกับเราแล้วเราแบบฟังไม่ออกเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็แค่กำลังจะบอกเขาว่าแบบแบบไม่ต้องพยายามที่จะอธิบายเพราะว่าเราเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยเองนะแบบพูดได้แค่เบสิกหรือว่าแบบให้เขาพูดช้าลงเราก็จะพูดได้ว่าเราเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้แค่นิดหน่อยเองนะ I speak a little English I speak a little English หรือว่า I'm not fluent in English I'm not fluent in English แล้วถ้าสมมุติว่าแบบ
ได้มีโอกาสได้แบบเจาะแจ๊กกับฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยในระหว่างที่แบบคนอื่นเขากำลังทำอะไรกันอยู่หรือว่าแบบไปถ่ายรูปกันอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ปะสมมุติมีคนมาถามเรานะว่าแบบ do you like it here ชอบที่นี่ไหมคุณชอบที่นี่ไหมถ้าเราจะบอกว่าเราชอบที่นี่อากาศมันเย็นดีอะไรอย่างเงี้ยเราจะพูดว่า it is nice weather I like it it is nice weather I like it it is cold here I like it it is cold here I like it หรือจะพูดว่าฉันรักที่นี่มากฉันไม่อยากกลับบ้าน I love it here I love it here I don't want to think about going home I don't want to think about going home I don't want to think about going back I don't want to think about going back จะใช้คำว่า back หรือจะใช้คำว่า home ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราไม่ใช่คนที่นั่นเพราะฉะนั้นก็ใช้ได้ทั้งสองคำต่อไปอันสุดท้ายนะถ้าสมมติเราไปโรงแรมแล้วแบบเรายังไม่ได้จองโรงแรมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็จะเดินเข้าไปถามที่โรงแรมที่เคาน์เตอร์ว่า do you have a room for แล้วก็จำนวนคนที่เราต้องการที่จะพักอย่างเช่น do you have a room for one person do you have a room for two person do you have a room for 3 person or do you have a room for 4 person แล้วถ้าเราแบบเหมือนถึงเวลาที่จะต้องเช็คเอาท์แล้วกลับบ้านเราแล้วอะไรเงี้ยคือปกติเราต้องเช็คเอาท์หลังเที่ยงใช่ไหมก็คือเรียกว่าอะไร noon หรือว่า 12 p.m. ใช่ป่ะส่วนใหญ่เราก็ต้องเช็คเอาท์ก่อนเวลาเที่ยงแล้วแบบถ้าสมมติว่าไฟล์เรามันแบบอีกตั้งนานกว่าจะต้องไปถึงแอร์พอร์ตอะไรเงี้ยเราก็สามารถช้อปปิ้งอะไรก่อนได้แต่ว่าทีเนี้ยเราก็ไม่มีที่ฝากกระเป๋าเราก็ต้องแบบส่วนใหญ่เราก็จะขอไปฝากที่โรงแรมหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมคะเราก็จะพูดได้ว่าอะไร Can I leave my bag here หรือ Can I leave my luggage here ใช้คำว่า bag หรือ luggage ก็ได้ Can I leave my luggage here Can I leave my luggage here แล้วเราก็อาจจะเสริมก็ได้ว่าเราจะกลับมากี่โมงเราขอฝากไว้ประมาณระยะเวลาเท่านี้นะเราจะกลับมาเวลาเท่านี้ I will be back by แล้วก็เวลาอย่างเช่นเราฝากไว้ตอนประมาณอาจจะเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะกลับมาอีกประมาณชั่วโมงนึง I will be back by 1 p.m. I will be back by 1 p.m. โอเคนะทุกคนเป็นบทสนทนาที่เพื่อนๆเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เพื่อการสื่อสารเบื้องต้นกับคนที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าคนที่ไม่ได้พูดภาษาไทยนั่นเองนะคนที่ภาษาอังกฤษแบบไม่เป๊ะหรือไม่ปังอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ายังไงเราสามารถที่จะพกหยิบขึ้นมาจากมือถือจากโน้ตเราอะไรอย่างงี้ก็ได้หรือว่าสมุดโน้ตอะไรเงี้ยเพื่อจะได้ไม่ต้องมีปัญหาการสื่อสารกับคนต่างชาติก็วีก็หวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆและหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยจำเป็นจะต้องไปต่างประเทศเวลาอื่นไม่ใช่วันสงกรานต์เนี่ยก็สามารถกลับมาดูวิดีโอนี้ได้อีกครั้งนะคะถ้ายังไงสุขสันต์วันสงกรานต์ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะคะขอให้เพื่อนๆมีความสุขในวันสงกรานต์นี้ค่ะ Happy Songkran Day สวัสดีค่ะ